เจอตำรวจเว้ยแล้วคือเฮ้ยบอกให้เราลงแทบจะยกอะไรมาถ่ายไม่ทันเด้อเพราะว่ามันเร็วมากค่ะคุณผู้ชมฮัลโหลต้าจิฮาวันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับประสบการณ์ในการหาบ้านที่จีนของเรานะที่เราอยากจะหาบ้านอยู่ใหม่อ่ะเพราะว่าบ้านที่เขาอยู่อ่ะมันค่อนข้างจะคับแคบไม่มีครัวด้วยไม่มีอะไรเลยคือเป็นแบบห้องสตูดิโอแบบเล็กๆเลยแต่ว่าทำเลอ่ะค่อนข้างดีมากทำเลอยู่แบบเดินไปไม่เกิน500 เมตรก็เจอร้านกาแฟแล้วเจอร้านอาหารก็เลยคิดกันอยู่แต่จริงๆแล้วก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งแต่ที่อยู่ไม่ได้คืออะไรรู้ปะคือเราอ่ะเป็นคนแพ้บุหรี่มากไม่รู้ว่าแพ้หรืออะไรแต่เป็นคนที่เซนซิทีฟกับกลิ่นบุหรี่มากเนี้ยข้างห้องที่อยู่เดิมอ่ะเขาสูบบุหรี่ทุกวันแล้วห้องมันติดกันเลยอ่ะจริงๆมันมีห้องครัวส่วนกลางเหมือนกันนะแต่ว่าสภาพแบบไม่ได้เลยแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นหลักหรอกประเด็นหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของคนข้างๆห้องเขาสูบบุหรี่คือสูบบุหรี่จัดมากจริงแล้วเราแบบไม่ไหวทุกวันต้องแบบคุมโปงก็เลยต้องหาห้องอยู่จริงๆเจ้าของห้องเดิมค่อนข้างดีมากเลยส่วนใหญ่เขาปล่อยเช่าฝรั่งตอนที่สามีหาก็เลยคุยกันง่ายหน่อยอ๋อแล้วก็ราคาดีมาก3,700 หยวนถูกมากเพราะว่าถ้าให้หาบ้านที่อยู่ทำเลนั้นในราคานี้น่าจะหาไม่ได้หรือหายากมากๆสุดท้ายก็เลยต้องตัดใจแล้วก็หาห้องใหม่แต่มันค่อนข้างจะหายากในทำเลเดิมถ้าเกิดว่าเราต้องการในราคาที่ไม่แพงมากวันนี้เราก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เราหาบ้านกันมามีอะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันเราไม่มีประสบการณ์เลยส่วนสามีตอนที่อยู่คนเดียวอ่ะแล้วเขาหาบ้านอ่ะเขาหาจากเว็บ Smart ช่างหายซึ่งในนั้นจะมีภาษาอังกฤษจะเน้นขายพวกฝรั่งหรือว่าปล่อยเช่ากับพวกฝรั่งซะเป็นส่วนใหญ่เราจะใช้เอเจนต์ที่ปล่อยเช่าฝรั่งอีกก็จะเจอแต่บ้านที่ราคาค่อนข้างสูงสามีก็เลยลองหาจากแอปเดี๋ยวเราจะขึ้นแอปให้ดูหลักๆน่าจะใช้อยู่ประมาณนี้คือต้องบอกก่อนว่าพวกเราคุยกันแล้วก็อยากจะตั้งบัดเจ็ตไว้ที่ไม่เกิน 4,000 หยวนต่อเดือนมากสุดห้องแบบทับใจเลยอะไรไม่เกิน 4,500 แต่ว่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าห้องเนี้ยเท่าไหร่คือพอเราลองเซิร์ชจากแอปพวกนี้แล้วอะต้องการของเราอะคือแบบไหนเพราะว่ามันจะมีตั้งแต่เป็นอพาร์ตเมนต์ห้องสตูดิโอจนถึงแบบว่าหอพักหรือว่าแชร์ห้องกันจะมีข้อมูลบอกว่าทำเลอยู่ตรงไหนใกล้สถานีรถไฟใต้ดินไหมเหมือนเว็บหาบ้านทั่วไปเนาะคือที่เนี่ยส่วนใหญ่ใช้ในหน้านะไม่เคยเห็นห้องว่างที่มีป้ายแปะอยู่เลย for sale for rent อะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีเท่าที่ดูนะหรือว่าเราอ่านไม่ออกวะแต่อุปสรรคของการใช้แอปมันก็คือเอเจนต์ที่เราคุยด้วยอ่ะเขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษเว้ยแต่สุดท้ายก็คือถ้าเราลองไปทักลองไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ ID WeChat มาแล้วเราค่อยมาคุยกันต่างหากก็มีก็คือสามารถคุยได้สะดวกขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่า WeChat อ่ะมันสามารถ translate เป็นภาษาอังกฤษได้คือตอนที่ดูเราไม่มีเวลาจะมานั่งแบบถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าแบบมันต้องฟังรายละเอียดต้องคอยดูบ้านคอยดูอะไรอาจจะไม่ได้แบบถ่ายอะไรมาให้ดูเยอะเราดูกันไม่ได้เยอะมากนะเท่าที่จำได้เหมือนตอนนั้นสามีต้องทำงานฉะนั้นเวลาที่จะไปดูได้ก็คือวันหยุดเท่านั้นเสาร์อาทิตย์เขาก็จะส่งมาเรื่อยๆเลยนะว่าแบบห้องนี้ราคานี้โอเคไหมส่งรูปมาแต่บางทีมันไม่ใช่รูปปัจจุบันมันต้องไปดูหน้างานอีกทีเพราะว่าเอเจนต์แต่ละที่เขาก็จะมีแบบโซนที่เขาคุมอยู่ที่เขาดูแลอยู่จำได้ว่าไปดูไม่ได้เยอะแต่ก็เหนื่อยมากเพราะว่าแบบวันหนึ่งไปดู2-3 ที่ก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ใกล้กันอะบางทีมันอาจจะอยู่โซนเดียวกันก็จริงแต่ว่าก็ต้องเดินคือเราไม่มีรถเนาะเราก็ต้องแบบนั่งรถไฟฟ้าไปเจอเขาหน้าหมู่บ้านพอดูตรงนี้เสร็จแล้วอะถ้าเราจะไปดูหลังอื่นต่อคือพวกเอเจนต์เขาจะมีแบบมอเตอร์ไซค์เนาะเขาก็จะแบบแว้นมากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสะดวกมอเตอร์ไซค์ที่เนี้ยเขาห้ามคนซ้อนนอกจากเด็กแล้วเขาห้ามคนแบบผู้ใหญ่ซ้อนแต่ว่าถ้ามันเป็นระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้เราซ้อนกันไปเวลาเขามาทีเขามากันแบบ3-4 คนอะเขาไม่ได้มาคนเดียวนะ
แต่ที่พีคสุดอะเคยเจออยู่เจ้าหนึ่งอะงงมากงงแบบพาขี่วนแบบมันเขาหาตึกไม่เจออะแล้วเขาก็ถามคนในหมู่บ้านไปเรื่อยเลยว่าแบบห้องนี้ตึกนี้อยู่ตรงไหนตึกนี้อยู่ตรงไหนคือถามจนงงว่าเขาเป็นเอเจนต์จริงปะวะอะไรอย่างเงี้ยเขาขับวนไปวนมาเขาหาอยู่เขาไม่รู้ว่าตึกไหนแล้วเขาไม่รู้แล้วเขาไม่ใช่เอเจนต์เนาะเขาขับวนไปวนมานะงง แล้วพีคสุดคือเขาก็เอาเราสอนแล้วก็สามีก็ขี่จักรยานตามมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีไปเจอแยกไฟแดงแล้วเจอตำรวจเว้ยแล้วคือเฮ้ยบอกให้เราลงเลยแล้วก็แบบต้องกระโดดลงแล้วก็แบบยืนงงเอี่ยวะแต่ตอนนั้นก็เราใช้เวลาสั้นมากเราเริ่มดูน่าจะช่วงเดือนพฤศจิกา 4-5 วันอะที่เราใช้เวลาดูบ้านรวมๆแล้วน่าจะแบบ 8-9 ห้องได้มั้งที่ไปดูแล้วคือตอนที่ไปดูอะก็จะแบบตรงนี้ชอบตรงนี้ไม่ชอบบางทีแบบไปเจอห้องเก่าบ้านกว้างจริงนะแต่ว่าห้องคนน่ากลัวเลยบ้านที่จีนมันจะค่อนข้างแบบไม่รู้จะใส่ดีเทลอะไรเยอะงงแบบของบางอย่างก็มุมอะไรอย่างเงี้ยก็จะงงๆหน่อยที่บอกเรามีบัดเจ็ตที่มันไม่ได้สูงเนาะถ้าเราอยากได้ห้องดีๆแบบอยู่อพาร์ตเมนต์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราว่ามีหลักหมื่นหยวนขึ้นอ่ะก็ต้องได้แบบนี้ไปอะจ้ะอะไรประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญนะราคาบัดเจ็ตที่เราตั้งไว้เนี่ยที่เขาเสนอมาทั้งหมดทั้งสิ้นส่วนใหญ่อะก็คือเป็นตึกที่ไม่มีลิฟต์งั้นเวลาที่เราไปดูบ้านอะเราก็ต้องเดินบันไดทุกครั้งจ้ะแล้วคือมีอยู่วันหนึ่งอะสมมติดูสามห้องอะแล้วแต่ละห้องคืออยู่ชั้น5ขึ้นไปอะชั้น4ชั้น5ขึ้นไปแล้วแบบโหวันนั้นแบบเปรี้ยมากขาเรียวแรงหมดเลยนับถือคุณย่าคุณยายคนจีนมากจ้ะเพราะตอนนี้ฉันจะตายแล้วตอนนั้นนั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะอยู่ได้จริงๆเหรอวะเราต้องขึ้นบันไดอย่างนี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไปเรื่อยๆแต่บางทีแบบเจอคนอยู่นอกห้องแล้วก็ยังไงนะแล้วยังไงดีต้องหอบของออกมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบงงกันอยู่จริงๆมันจะมีห้องหนึ่งที่เราไปดูกันแล้วไปดู2 รอบอะด้วยความที่1ห้องเนี้ยติดรถไฟ2คือห้องอะอยู่ชั้น2เราไม่ต้องเดินขึ้นเยอะแสงเสริงอะไรก็ค่อนข้างโอเคห้องครัวค่อนข้างจะเหมือนเขาน่าจะรีโนเวทมันก็ดูแบบใหม่ขึ้นมาหน่อยสภาพค่อนข้างโอเคแต่ว่าห้องน้ำก็คือแบบงงว่าทำไมต้องมีอ่างล้างหน้าตรงฝักบัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะมีแบบจุดเล็กๆน้อยๆเกือบจะเอาละตอนแรกเกือบจะเอาห้องนี้แล้วนะว่าติดอะไรรู้ปะเจ้าของบ้านไม่ให้เอาทีวีออกแล้วแกดูทีวีแบบรุ่นคลาสสิกรุ่นแบบสมัยก่อนไม่รู้ปีไหนอะเดี๋ยวเราขอคิดก่อนละกันจริงๆมันจะมีห้องหนึ่งที่เราไปดูแล้วเราก็ถูกใจเหมือนกันราคาดีจริงๆแต่จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าตอนนั้นน่าจะอยู่ในบัดเจ็ตอะแล้วแบบห้องดีบ้านนี้คือฮอตมากคนไปดูเยอะมากคือเหมือนมีเอเจนต์เจ้าอื่นเหมือนกันที่เขาแบบพาคนไปดูเราจะขอเข้าไปดูในบ้านอะเจนเขาก็จะแจกถุงเอาไว้หุ้มรองเท้าเราเนาะเราไม่ต้องถอดรองเท้าคือใส่ถุงพลาสติกเนี่ยแล้วก็เหยียบเข้าไปได้ถูกใจนะถูกใจจะจองเลยอะจะทำสัญญาเลยได้ไหมแล้วสุดท้ายคือเจ้าของบ้านกลัวต่างชาติจ้ะไม่ยอมให้เช่าจ้ะหงุดหงิดมากฉันมาดูทำไมสุดท้ายก็มาดูก็คือห้องนี้สรุปว่าเจ้าของห้องอะพูดภาษาไทยได้เว้ยเขาก็แบบไนซ์มากคุยดีคุยภาษาอังกฤษได้ด้วยเจ้าของห้องก็ประทับใจหนึ่งเปิดประตูห้องเข้ามาครั้งแรกที่เปิดประตูห้องเข้ามาจะเจอครัวก่อนสีดีโทนดีแสงโอเคอะไรพอเข้ามาดูในห้องก็ห้องกว้างที่จะทำแบบว่ายกพื้นห้องนี้จะทำยกพื้นขึ้นมาเหมือนห้องญี่ปุ่นอะแล้วก็จะแบบมีโต๊ะตัวเนี้ยขึ้นมาจริงๆเราอาจจะไม่ได้ชอบมากนะเพราะว่าเราทำอะไรกับห้องไม่ได้เยอะแล้วอย่างตู้เยอะมากแล้วคือใต้ตรงเนี้ยก็คือจะมีแบบก็คือเปิดได้แล้วก็ไว้เก็บของ
คือมันอาจจะเก่านะ แต่ว่าโดยรวมก็ดี พอเราประทับใจเราก็เริ่มมองหน้ากันเว้ยแล้วก็เอาไงดี เอาเลยดีไหมกลัวแบบมีคนมาดูเพราะว่าโดยรวมแล้วอะค่อนข้างดี คือสภาพแวดล้อมในหมู่บ้านอาจจะไม่ได้ดูแบบ อาจจะไม่ได้ดูดีมากอาจจะไม่ได้สวยงามแต่โดยรวมก็ใช้ได้เราเดินไปรถไฟใต้ดินก็ไม่ไกลมากแล้วก็แถวนี้มีพวกร้านขายของเยอะมากขายผักผลไม้ร้านขายของชำมาเยอะมากก็อยู่ได้นะตอนแรกก็นั่งคิดแต่ห้องอยู่ชั้น6นะห้องชั้น6เราจะเดินขึ้นชั้น6ทุกวันจริงๆหรอเลยถ้าลงไปแล้วอะแล้วลืมของคือคิดหนักเลยนะถ้าต้องเดินขึ้นมาใหม่คือจริงๆราคาแบบเกินบัดเจ็ตที่เราตั้งไว้ด้วยนะแล้วเราก็เลยลองขอต่อราคาเขาดูสุดท้ายเขาให้เรามา 4,700 หยวนอีกอย่างหนึ่งที่เราตัดสินใจจะเอาห้องนี้คือบ้านที่เนี่ยจะจ่ายมาจำ1 เดือนและจ่ายค่าเช่าล่วงหน้า3 เดือนสรุปแล้วก็คือเราต้องจ่ายเงินก้อนแรกอะต้องจ่าย4 เดือนสมมติค่าห้อง 4,500 เราต้องเตรียมเงินไว้ 18,000 หยวนก็ประมาณ 90,000 บาทได้เกือบแสนอันนี้คือราคาห้องที่สมมติ 4,500 หยวนนะถ้าเกิดแพงกว่านี้ก็คือไปคิดเอาเองจ้าคือห้องเดิมอ่ะคุณสามีอย่างที่บอกอ่ะเขาค่อนข้างคุยง่ายแล้วเขาค่อนข้างโอเคกับคุณสามีมากเขาก็เหมือนตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยแบบจะขอมาจำ1 เดือนแล้วจ่ายเดือนต่อเดือนนะพอมาคุยกับเจ้าของห้องนี้ปรากฏว่าเขาโอเคเราก็รู้สึกว่าจะไปที่อื่นทำไมอะไรประมาณเนี้ยชั้น 6ก็ชั้น 6วะก็คือวันนั้นอะมาดูเสร็จปุ๊บแล้วก็ตกลงโอเคเราก็ไปทำสัญญากันวันนั้นเลยนะในเรื่องของการทำสัญญาเนาะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็ใช้แค่พาสปอร์ตเอกสารพาสปอร์ตของคนจะเป็นเจ้าบ้านเงินน่ะก็คือมาจำ1 เดือนแล้วก็จ่ายล่วงหน้าเดือนหนึ่งมันจะมีค่าที่เราจะต้องจ่ายให้เอเจนต์ด้วยเอเจนต์อะเขาจะได้จากผู้เช่า 50%แล้วก็จะได้จากผู้ให้เช่า 50%เบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ 11,750 หยวนอันนี้คือเบ็ดเสร็จที่เราทำสัญญาแล้วก็จ่ายงวดแรกแอปที่เราใช้หาบ้านอะไรไปแล้วคือแอปพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่แค่หาบ้านมันก็จะมีรายละเอียดบริการอื่นๆด้วยจริงๆบริการขนย้ายมันก็มีหลายเจ้านะแต่ว่าสามีเลือกจะใช้ของจือรู้ก็จะมีให้เลือกว่าของอ่ะเราจะแพ็คเองหรือว่าจะจ้างตั้งแต่เขามาแพ็คทุกอย่างแบบตั้งแต่ต้นจนจบเลยหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเราไม่ได้เยอะแบบเยอะมากขนาดนั้นก็แพ็คเองแล้วก็ค่อยให้เขามาขนให้แล้วก็แพ็คอะไรของไว้เตรียมไว้ทุกอย่างก็งงว่าของขนาดนี้อยู่ในห้องเล็กแค่นี้ได้ยังไงห้องประมาณเท่าไหร่นะห้องเก่า20 ตารางเมตร20 ตารางเมตรเข้าไปอยู่ได้ยังไงตอนเลือกก็คือเลือกขนคนเดียวแล้วก็พอดีว่าเราอ่ะมีของที่อยากให้เอาขนลงไปทิ้งให้ด้วยเราก็เลยลองเสนอไปว่าให้คนมาช่วยก็ได้นะเดี๋ยวจ่ายเพิ่มเขาก็เลยโอเครวมทุกอย่างแล้วขนอย่างเดียวแล้วก็ช่วยขนเอาของบนเนี้ยที่เราไม่ต้องการลงไปทิ้งให้ก็คือไม่น่าเกิน300 หยวนเป็นโปรโมชั่นด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะย้ายของมาก็คือใช้แอปจื่อหรูเนี่ยแหละมันก็จะมีบริการทำความสะอาดเหมือนกันเลือกเป็น Deep Clean ก็คือทำความสะอาดทั้งบ้านแบบ whole house เขาแทบไม่ให้เรายุ่งเลยเว้ยคือเราแบบจะไปถามเขาแบบไม่เป็นไรฉันรู้ว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบไม่ต้องไปบอกเขาอะคือเขารู้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันจะไม่รวมทำความสะอาดเครื่องซักผ้าแล้วก็แอร์คืออันนี้มันจะต้องเหมือนซื้อบริการเพิ่มต่างหากต้องแยกต่างหากก็คือโดยประมาณอะโฮแบบคลีนนิ่งเนี้ยก็คือไม่เกิน700 หยวนแต่ว่าถือว่าคุ้มไหมเราว่าคุ้มนะห้องเดิมมันจะแบบมีสติกเกอร์ติดเต็มไปหมดเลยไม่รู้ห้องเจ้าของห้องรักปลารักน้ำรักปลารักซากุระอะไรหรือเปล่าก็เลยแบบสามีเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็เลยบอกถามเจ้าของห้องว่าเราเอาออกได้ไหมเขาก็ออกได้ออกเลยอะไรเงี้ยก็ให้เขามาขูดนู่นขูดนี่เอาออกเช็ดรอยสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างทำได้ดีอาจจะไม่ได้แบบรอยมันอาจจะไม่ได้จางไปมากเพราะว่ามันคงติดมานานมากแล้วแหละก็แต่ถือว่าก็โอเคของเราก็จะใช้เหมือนรถขนขนาดเล็ก
ก็เป็นรถตู้อะที่มาแล้วก็เขามากัน2 คนใช่ไหมก็มาด้วยแบบเชือก1 เส้นนะแกแล้วก็แบบเนี่ยรัดของเทิร์นของรัดของแล้วก็แบกกันไปแบบรวดเร็วมากเหมือนมันเบาอะไรอย่างเงี้ยเขาขนเร็วมากอะตอนนั้นแบบคลิปแทบจะยกอะไรมาถ่ายไม่ทันเด้อเพราะว่ามันเร็วมากค่ะคุณผู้ชมแล้วแกคิดดูว่าเขา2 คนขนแบบนั้นอะขนของที่มีทั้งหมดเนี้ยขึ้นมาชั้น6เขาขนแค่2 รอบหรือ3 รอบเองมั้งตอนแรกเราก็กังวลแทนเขานะแบบเฮ้ยชั้น6เลยอะทำแบบสงสารเขาเนาะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่พอเห็นวิธีการเขาแล้วอะคือนับถือเขาจริงๆว่ะคือยอมรับความโปรของเขามากที่ทึ่งกว่ากันไปกว่านั้นก็คือคนเดียวจ้าแบกโซฟาแก้มันหนักมากเขาก็คือสะพายหลังอันนี้ก็อย่างที่บอกอึ้งอีกแล้วจ้าอึ้งจนยกมือถือมาถ่ายได้แค่นี้ถ่ายทันได้แค่เขากำลังลงบันไดไป แบบช็อกมากสามีเห็นวิดีโอยังช็อกเลยนิ้วให้จ้าเก่งสุดอะไรตอนนี้ก็อยู่ได้มา3 เดือน4 เดือนแล้วมั้งยังไม่มีของอะไรเยอะนะเพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ระยะยาวหรือระยะสั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าซื้ออะไรมาเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนผ้าม่านผ้าม่านก็ต้องไปสั่งซื้อเอาแล้วก็ไม่ได้ซื้อแพงนะเพราะว่าก็สั่งในเถาเป่าขอให้เขาตัดก็วัดไปแล้วก็ขอเขาตัดตามไซส์ส่วนอย่างอื่นก็ยังไม่ได้แต่งห้องอะไรมากสุดท้ายนี้ก็ประสบการณ์การหาบ้านก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ในชีวิตสำหรับคนที่แบบไม่ได้พูดภาษาจีนได้ก็ไม่ได้ลำบากมากนะไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นเอเจนต์ไม่ได้โหดไม่ได้แบบโน้มน้าวอะไรขนาดนั้นอะคือเรามีสิทธิ์ที่จะแบบปฏิเสธได้อยู่จะได้ทำรูมทัวร์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวรออีกทีว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันมาให้ดูกันแล้วก็ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีว่าสถานการณ์โควิดที่นี่เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะ The Sunsetter คัด